พียงแค่วันละ 1% หนังสือดังเล่มหนึ่งเป็น International Bestseller ในโลกคือ Automatic Habits ชื่อไทยคือเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นเขาเล่าถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งว่าใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาฝึกนิสัยใหม่เพียงวันละ 1% ฝึกอย่างต่อเนื่อง365วันหรือ1ปีจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมถึง37เท่ามันเหลือเชื่อใช่ไหมแต่มันเป็นไปได้จริงนี่คืองานวิจัยที่เขาวิจัยแล้ววิจัยเล่าจนได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนดังนั้นใครอยากมีชีวิตใหม่แค่เปลี่ยนนิสัยใหม่แล้วนิสัยใหม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชินจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลำลึกเอาไว้เสมอใครก็ตามฝึกตัวเองในเรื่องไหนเพียงวันละ 1% หากเขาทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน1ปีเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเขาจะมีนิสัยใหม่ที่ไปไกลกว่าเดิมถึง37เท่าเมื่อรู้ความลับอย่างนี้อยากออกแบบชีวิตให้ดีแค่ไหนก็ทำได้แค่เปลี่ยนนิสัยใหม่พอเปลี่ยนนิสัยใหม่ได้สำเร็จชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นไม่ต้องไปแก้ดวงแก้กรรมที่ไหนแก้นิสัยก็ได้ชีวิตใหม่สำเร็จก็ได้ชะตากรรมใหม่ทั้งหมดนี้คือที่มาคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อหลักสูตรว่าฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย Mindfulness Habits ขอให้เราทั้งหลายนำไปคิดนึกตรึกตรองรู้ความจริงอย่างนี้แล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปปลูกฝังนิสัยใหม่ๆให้ตัวเองหลายคนมาบอกพระอาจารย์ว่าจะฝึกต่อไปเพราะเขาได้มากกว่านิสัยเขาได้ชีวิตใหม่ได้ตัวตนใหม่ได้ชะตากรรมใหม่เขาได้เวลามาอย่างเหลือเฟือเมื่อตื่นเช้าได้ความสุขได้ครอบครัวได้สุขภาพเขาได้รู้ว่าตีห้าหน้าตาเป็นอย่างไรเขาได้รู้ว่าตื่นเช้าอากาศสดชื่นแค่ไหนได้มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดเขาในยามเช้าเขาได้ยินเสียงนกที่ร้องอยู่ยอดไม้ในยามเช้าได้เห็นแสงแดดอ่อนๆได้รดน้ำต้นไม้หลังเรียนจบได้พาพ่อแม่ลูกมานั่งสมาธิด้วยกันเขาได้ตัวตนใหม่ได้นิสัยใหม่ได้ชีวิตใหม่ได้ครอบครัวใหม่เพราะตัดสินใจเอาชนะความเคยชินลุกมานั่งสมาธิทุกเช้าได้สำเร็จฉะนั้นใครที่ทำมาจนถึงตอนนี้พระอาจารย์ขออนุโมทนาด้วยจงฝึกต่อไปเอาชนะความเคยชินให้ได้ถ้าผ่านไปได้1อาทิตย์กิเลสก็จะไม่สามารถดึงรั้งเอาไว้ได้อีกต่อไปแล้วเราก็จะเป็นไทยจากนิสัยเดิมๆนิสัยติดที่นอนนิสัยตื่นสายมันจะหายไปจากชีวิตเราถ้าเราทำได้ชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้จงรักษาความเพียรไว้จงติดตั้งนิสัยใหม่ให้สำเร็จถ้าทำได้เราจะมีชีวิตใหม่ที่ไปไกลกว่าเดิมให้เสียงภาษาธรรมน้องวิทย์คิดว่าสำหรับค่ำคืนนี้ขออนุโมทนาทุกท่านที่มารับฟังรายการของน้องวิทย์ทุกๆค่ำคืนก่อนนอนประโยชน์สูงประหยัดสุด